พื่อนๆทุกคนนะครับผมมิทวัฒน์จาก Sharing Trade School นะครับมานัดพบกันนะครับมีนัดอยู่แล้วนะครับทุกวันศุกร์นะครับกับคอนเทนต์ดีๆนะครับในคลังระบบเทรดนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามก่อนนะครับว่าตอนนี้ช่องของเรานะครับก็มียอดผู้ติดตามหรือว่าจำนวนผู้ชมนะครับที่ให้ความสนใจเนี่ย subscriber มาเนี่ยทะลุ 70,000 subscriber ขึ้นไปแล้วนะครับก็ขอบพระคุณสำหรับการต้อนรับดีๆเสมอมานะครับตลอดหลายปีที่ผ่านมานะโอเคถัดมานะครับมาถึง EP ที่143ในวันนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการใช้ EMA 2 เส้นมาผนวกนะครับหรือว่ามาร่วมกับตัว CCI หรือว่าตัว Commodity Channel Index นั่นเองนะครับหลายๆคนรู้จักลักษณะแบบนี้นะก็สามารถนะครับความน่าสนใจก็คือสร้าง Win Rate นะครับอยู่ที่ 51% นะครับ Win Rate นะ Win Rate อยู่ที่ 51% นะครับแต่น่าสนใจกว่านั้นก็คือมี RR อยู่ที่1/2 เท่านะครับหลายคนคงเข้าใจเลขตรงนี้ดีนะครับว่า win rate 51% เนี่ยแปลว่าอะไรครับเหมือนกับความน่าจะเป็นที่มันจะแพ้หรือชนะนะครับก็เทียบเท่ากับการโยนหัวก้อยก็ว่าได้นะครับอาจจะเล่นเกมเหมือนลักษณะว่าถ้าออกหัวคุณอาจจะได้คุณอาจจะเสีย1 บาทแต่ถ้าเกิดว่าออกก้อยคุณได้1 บาทนะอันนี้ก็อาจจะเป็นเกมที่ดูไม่น่าสนใจเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ตัว risk to reward เข้าไปนะครับหมายถึงว่าถ้าออกหัวคุณเสีย1 บาทเท่าเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเหรียญออกมาเนี่ยนะครับมันออกก้อยเมื่อไหร่เนี่ยคุณได้2 บาทนะครับตรงนี้คือความได้เปรียบของในเรื่องของ RR หรือว่า Risk to Reward Ratio นะครับ EP นี้นอกจาก Win Rate นั้นให้ค่าอยู่ที่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 51% นะครับมากกว่าค่าเฉลี่ยโยนหัวก้อยอยู่นิดเล็กน้อยนะครับแต่ว่าความน่าสนใจนั้นอยู่ที่ในเรื่องของ Risk to Reward Ratio นั่นก็คือเวลาคุณเสียนะคุณจะเสีย1 เท่าแต่เวลาคุณได้2 เท่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้โอกาสที่คุณจะเอาชนะตลาดเนี่ยมีสูงมากๆนะครับสำหรับ EP ที่143นี้นะครับส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอนะครับใน EP ถัดไปนะส่วนเนื้อหานะครับในเรื่องของ3 สเต็ปเท่านั้นในการสร้างกำไรการใช้กลยุทธ์ EMA บวก CCI ทำได้อย่างไรติดตามชมได้เลยครับมาถึงนะครับพาร์ทที่1นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ3 สเต็ปในการเซตอัพการเทรดใน EP ที่143นี้นะครับโอเคเรามาดูในเรื่องของเทมเพลตกันก่อนเทมเพลตวันนี้มีเพียงแค่อินดิเคเตอร์เพียงแค่2 ตัวเท่านั้นนะครับก็คือ1ก็คือตัว EMA period ก็คืออยู่ที่15และ25ย้ำว่าเป็น EMA นะครับเป็น exponential moving average นะครับอยู่ที่15และ25ส่วนอินดิเคเตอร์ตัวที่2นะครับก็คือเป็นในเรื่องของตัว CCI หรือว่าตัว Commodity Channel Index หลายคนอาจจะยังไม่เคยใช้เดี๋ยวผมจะพาขึ้นมาดูตัวการเซตค่านิดนึงนะเราเลือกตัว CCI ขึ้นมานะครับแล้วก็ปรับเลนส์ตรงนี้เป็น50นะครับตรงอื่นก็เหมือนเดิมนะตรงนี้เป็น HLC 3นะครับเหมือนเดิมปรับสีผมจะใช้ตัวในเรื่องของ upper band แล้วก็ lower band อยู่ที่100และ-100นะครับโอเคตัว CCI นะครับก็เป็นตัวอินดิเคเตอร์พื้นฐานซึ่งมีอยู่ในแพลตฟอร์มปกติอยู่แล้วนะไม่ว่าคุณจะใช้ MT4 คุณจะใช้ Trading View คุณจะใช้ในเรื่องของAspen หรือว่าจะเป็นโปรแกรมการดูกราฟอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันมีตัว CCI อยู่แล้วนะแต่ว่าหลักๆก็คือมันจะมีเส้นศูนย์จริงๆแล้วมันจะมีเส้นศูนย์นะครับแล้วก็จะมีเส้น Overbought Oversold นะครับ Overbought Oversold ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่-100แล้วก็-100อันนี้คือเป็นค่ามาตรฐานค่า default นะเนี่ยอันนี้ก็คือในโซนของ overbought นะครับถ้าเกิดว่ากราฟมันวิ่งมาเกิน100และถ้าเกิดว่ามันลดต่ำลงมานะครับในโซนประมาณนี้นะก็ถือว่ามันเป็นลักษณะต่ำกว่า-100ลงมาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของกราฟนั้นเกิดการ oversold นั่นเองนะครับก็สังเกตได้ดูจากการใช้ตัว CCI นั่นเองนะอันนี้คือเป็นพื้นฐานการใช้ง่ายๆนะครับก็จะมีเรื่องของ overbought oversold 100และ-100นะครับสำหรับมือใหม่นะอันนี้ผมอธิบายสำหรับมือใหม่นะครับต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของ3 สเต็ปแล้วนะไม่ยากเลยนะครับตรงนี้แพทเทิร์นง่ายๆนะครับอันดับที่1เนี่ยนะครับหรือสเต็ปที่1นั่นเองเนี่ยผมจะใช้ตัว EMA 2 เส้นเนี่ย cross over กันไปมานะเพื่อที่จะดูเทรนด์นะเพื่อที่จะดูเทรนด์นั่นเองนะครับอันนี้อาจจะไปเร็วนิดนึงนะเพื่อที่จะดูเทรนด์นั่นก็คือถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่มันมีการ cross over ขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับอย่างเช่นตรงนี้มีการ cross over ขึ้นสีขาวตัดสีเหลืองนะครับสีขาวนั่นคือตัว EMA 15นะครับ cross ตัด
เหนือ EMA 25เมื่อไหร่เนี่ยผมจะมองว่า bias ว่านะครับเป็น uptrend ทันทีนะครับตรงนี้คือตรงกันข้ามตรงนี้มีการ cross ลงเห็นไหมสีขาว cross ลงนะครับสีเหลืองอยู่ด้านบนก็มองเป็นลักษณะของ downtrend นั่นเองอันนี้คือในเรื่องของสเต็ปที่1นะครับย้ำเสมอว่าคุณต้องรู้ก่อนนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับคือแท่งปัจจุบันเนี่ยนะครับตลาดนั้นอยู่ในตลาดแบบใดนะครับขึ้นลงไซด์เวย์นะครับถ้าคุณไม่รู้คุณก็จะเสียเปรียบแล้วนะครับเพราะว่าคุณอาจจะออกออเดอร์ที่มันสวนกับตลาดส่วนใหญ่นั่นเองนะอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยสามารถตอบได้เลยนะครับว่าเล่นหน้าขึ้นได้เปรียบนะครับหรือว่าเล่นอัพเทรนได้เปรียบเล่นขาบายได้เปรียบนั่นเองนะอันนี้คือที่มาที่ไปของสเต็ปที่1ส่วนถัดมาครับคือสเต็ปที่2นะครับสเต็ปที่2นะครับแผนที่ผมให้คร่าวๆเลยนะฟังดีๆนะครับตรงนี้สำคัญนะผมจะรอให้นะครับตัว CCI นะมันเกิดการลักษณะของ overbought นะครับเมื่อไหร่ก็ตามเส้นสีขาวตรงนี้นะครับมันวิ่งขึ้นมานะแล้วมันทะลุโซนนะครับหรือว่ามีค่ามากกว่า100ก็ถือว่ามันมีการ overbought ของตัว CCI ละนะค่อยกลับมาดูนะครับว่าแท่งไหนนะครับบนแท่งเทียนด้านบนนะครับแท่งไหนทำให้เกิดการ overbought เกิดขึ้นผมจะมองว่าแท่งนั้นเป็นแท่ง set up นั่นเองทันนะครับเพราะฉะนั้นลองดูต่อนะตรงนี้ CCI ยังนิ่งหน่องอยู่ตรงกลางนะครับก็ยังมองว่าตลาดอาจจะอยู่ในช่วงไซด์เวย์นั่นเองนะครับตลาดแกว่งออกข้างนะตรง CCI กรอบ100และลบ100ก็สามารถจะดูเทรนด์ประกอบได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ยังไม่มีอะไรนะขออนุญาตขออนุญาตแบ็กกลับมานิดนึงนะครับให้เห็นจุดสำคัญนะจะสังเกตว่าแท่งนี้นะครับมันมีแรงซื้อเข้ามามหาศาลนะครับยังไม่พอนะเรามาสังเกตตรงนี้ดีๆนะจะสังเกตว่าอะไรครับตัว CCI นั้นมันทะลุนะครับหรือว่ามีค่ามากกว่า100ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับแปลว่าอะไรครับกราฟด้านบนนะครับที่มีแรงซื้อค่อนข้างสูงเนี่ยส่งผลให้ตัว CCI เนี่ยนะครับมันมีแรงซื้อหรือว่ามันมีค่ามากกว่า100หรือว่า CCI นั้นมีค่าอยู่ในโซนของ overbought นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเราเจอแท่งลักษณะแบบนี้แล้วนะให้เราทำการเข้าออเดอร์ในสเต็ปที่3ทันทีโอ้โหเข้าออเดอร์แล้วนะครับปุ๊บปั๊บแค่นี้เองครับใครที่ติดตามช่องนี้นะครับจะรู้ว่าไม่ต้องตีลังกาเทรดนะครับเราเทรดแบบธรรมดานี่แหละแต่ว่าเราคุยกันในเรื่องของสถิตินะครับเราคุยกันบนรากฐานของตัวสถิตินะครับการ back test นะครับแล้วก็การ forward test นั่นเองนะตรงนี้เราสามารถเข้าออเดอร์ได้แล้วนะแล้วก็ตั้ง stop loss ไว้ที่ low นะครับบางคนบอกว่าใช้เพียงแค่นี้จริงๆหรอนะครับระบบจริงๆที่เขาเรียนมาเนี่ยมันจะต้องดูหลายอย่างมากนะครับอาจจะต้องนับคลื่นอาจจะต้องดูแนวรับแนวต้านอาจจะต้องดูลักษณะการ pull back การ retrace อะไรต่างๆนะครับกว่าจะเข้าได้เนี่ยต้องใช้ขั้นตอนค่อนข้างเยอะผมจะบอกว่ายิ่งคุณหรือว่าบางคนอาจจะบอกต้องใส่อินดิเคเตอร์เข้ามามากกว่านี้นะครับบางคนเปิดชาร์ตมาเนี่ยอินดิเคเตอร์มากกว่า10ตัวขึ้นไปเนี่ยก็มีนะผมเคยเจอมาแล้วนะครับมีทั้ง SAR มีทั้ง MACD มีทั้ง STO มีทั้ง RSI นะครับมีทั้ง Pivot มีทั้ง Chandelier Exit นะครับ Exit ไม่พอมี EMA เสริม EMA เสริมไม่พอใช้ ATR นะครับเป็นจุดพอตขึ้นมาเพื่อยืนยันในการเข้าออกต่างๆนะผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าคนที่ทำระบบจะรู้ดีนะครับในเรื่องของคำว่า overfitting นะครับ overfitting คืออะไรนะครับก็คือการที่ตลาดนะครับในการ back test เนี่ยนะครับมาอาจจะส่งผลดีนะครับบางคนน้องบางท่านเก่งมากนะครับทำการ back test มาอย่างดีนะครับแต่ว่าปรากฏว่าใช้ในปัจจุบันหรือในอนาคตไม่ได้นะครับนั่นก็คือเกิดภาวะการเกิด overfitting นั่นเองก็คือคุณเลือกที่จะหาค่าที่มันเหมาะสมนะครับในอดีตแต่ว่าในปัจจุบันหรืออนาคตเนี่ยมันไม่สามารถจะใช้งานได้ปัจจัยสำคัญของ overfitting นะครับสำหรับคนทำระบบก็คือคุณใช้อินดิเคเตอร์นะครับมากเกินไปหรือว่ามีปัจจัยที่ส่งผลต่อระบบเนี่ยมากเกินไปหลายปัจจัยเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงเลือกนะครับทำคอนเทนต์ที่ใช้อินดิเคเตอร์ไม่เยอะนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการ overfittingนั่นเองนะครับกลับมาที่เรื่องของเราต่อนะครับก็จุดเข้านะก็คือราคาปิดนั่นเองส่วน stop loss นะครับก็ไว้ที่ low ของแท่ง setup นะครับส่วน TP นะครับไว้อยู่ที่ขออภัยนะครับส่วน TP นั้นไว้อยู่ที่1ต่อ2เท่านะครับก็วัดขึ้นไปเลยนะครับ1ต่อ2เท่า9นะครับแล้วก็2เท่านะครับตรงนี้คือจุด stop loss นะครับคำนวณความเสี่ยงให้ดีนะครับอยู่ที่ 1-2% TP อยู่ที่1ต่อ2เท่านะครับEP นี้ก็กะรวยเลยนะครับแต่ว่าเป็นการกะรวยแบบตามระบบนะลองปล่อยออเดอร์ดูนะครับตรงนี้นะ
ปกติแล้วนะครับ EP ที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการเข้าแบบ pullback นะก็จะเข้าที่ต่ำหน่อยนะครับแต่ว่า EP นี้ก็จะมีความพิเศษตรงที่พามาเข้าแบบจุดเสียวนิดนึงนะครับก็คือเข้าที่สูงนิดนึงนะแต่ว่าเรามีสถิติรองรับมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับขออนุญาตพอสตรงนี้นิดนึงนะครับเหมือนว่ามันจะแตะโดน TP ไปเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้แต่โดนไปแล้วนะครับตรงนี้จุดนี้นะ TP ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าระบบในระบบนี้ก็ TP ไปเรียบร้อยนะครับได้มา2เท่าเรียบร้อยแล้วนะคำถามถัดไปคือแล้วเราจะเทรดยังไงต่อนะครับผมก็จะบอกว่าถ้ามีสัญญาณนะครับของการเทรดขาขึ้นหรือลงนะก็สามารถเทรดต่อได้เลยนะครับเรียนทรีต่อได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูต่อนะครับตรงนี้อ่านกราฟให้ออกนะครับจากขึ้นเห็นไหม EMA cross ขึ้นนะครับตรงนี้ EMA cross ลงแล้วนั่นแปลว่าอะไรครับตรงนี้มันเข้าสู่นะครับสเต็ปที่1แต่ว่าเป็นกรณีของอะไรครับดาวเทรนแล้วหรือว่าขาลงแล้วนะครับตรงนี้เราต้องเปลี่ยนหน้าเล่นแล้วนะหน้าเซลล์ได้เปรียบแล้วถูกไม่ถูกนะครับพอหน้าเซลล์มาแล้วนะครับทุกอย่างตรงกันข้ามหมดเลยนะ CCI เนี่ยเมื่อกี้ขาขึ้นเนี่ยเรารอให้มันอะไรครับ overbought ใช่ไหมขาลงต้องทำไงครับรอให้มันมาแตะโซนของ oversold นะครับหรือว่ามีค่าต่ำกว่า-100ลงมานั่นเองแล้วเราก็หาทางเข้าออเดอร์เอานะโอเคตรงนี้พอจะได้เนาะขออนุญาตขยับกราฟนิดนึงนะครับโอเคสังเกตดูตัว CCI นะครับเมื่อไหร่ที่มันมาแตะนะครับในโซนของ oversold นะครับเราก็จะพอสหยุดนะครับเพื่อดูนะครับแท่งด้านบนขออนุญาตพอสหยุดนิดนึงนะครับตรงนี้จะเห็นว่าแท่งเซตอัพเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือแท่งนี้นะเป็นแท่งที่อะไรครับทำให้ CCI นั้นเข้าสู่โซนของ oversold นั่นเองดูดีนะครับ CCI มุดหัวลงนะครับมีค่าต่ำกว่า-100นะครับแท่งนี้แหละครับคือแท่งสำคัญของเราที่เราจะทำการเข้าออเดอร์นะครับสังเกตดีๆนะถัดมานะครับในเรื่องของการเข้าออเดอร์เนี่ยเราก็ทำการเข้าเซลล์นะครับที่แท่งเซตอัพของเรานั่นเองนะครับเข้าที่ราคาปิดนะ SL นะครับไว้ที่หัวด้านบนนะครับหรือว่า High นั่นเองนะเผื่อบัฟเฟอร์ได้นะครับ Forex ประมาณ 3-5 พิปนะครับถ้าเป็นตัวทองคำก็อาจจะประมาณ 0.5 เหรียญนะ TP อยู่ที่1/2 เท่าเกินมานิดนึงไม่เป็นไรนะครับเป็นค่า spread commission อะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนี้คือเซตอัพของเรานะหวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจและตามทันนะครับเมื่อกี้เราได้ขาขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้เราดำเนินเรื่องมาถึงขาลงแล้วนะครับเพราะว่า EMA มัน cross นะครับ cross เสร็จ CCI มา oversold ต่อนะครับเราก็ทำการหาแท่งเซตอัพหาเจอแล้วเราก็กดออเดอร์เรียบร้อยเลยนะครับเพราะว่ามันตามระบบที่เราวางไว้นะครับราคาจะมีนิ่งหน่องนิดนึงนะไม่เป็นไรนะครับก็ลุ้นต่อนะครับโอเคตรงนี้น่าจะผ่านนะครับจบได้นะครับตรงนี้จบได้นะก็ TP ไปนะครับแปลว่าได้2ไม้ติดนะครับได้2ไม้ติดไปนะระหว่างทางนะครับผมไม่แนะนำให้เทรดซ้อนเท่าไหร่นะครับอยากจะให้เล่นจบทีละไม้นะครับสำหรับระบบนี้นะอันนี้คือเป็นตัวอย่างทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับทบทวนนิดนึงแล้วกันนะครับก่อนที่เราจะไปตัวอย่างพาร์ทสุดท้ายนะครับก็คือการ back test ในตลาดจริงทบทวนนะสเต็ปที่1ก็คือการ crossover นะของ EMA นะครับสเต็ปที่2ก็คือในเรื่องของ CCI นั้น overbought หรือ oversold นั่นเองถ้าเกิดว่าเราเจอแท่ง overbought นะครับในกรณีขาขึ้นนะครับเราจะมองว่าแท่งนี้เป็นแท่ง setup ทันทีนะครับนั่นก็คือมันเกิดการ overbought ตรงแท่งนี้เนาะแปลว่าแรงซื้อมากพอสมควรนะครับให้เราทำการเข้าออเดอร์ในสเต็ปที่3นั่นก็คือเปิด buy นะบริเวณนี้นะครับ stop loss นะครับเน้นย้ำอีกครั้งไว้ที่ low ของแท่ง setup เผื่อ buffer ได้นะครับประมาณ 3-5 พิปทองคำ 0.5 เหรียญได้นะครับเป็น SL อย่าลืมนะครับเน้นย้ำอีกครั้งคำนวณความเสี่ยงตรงนี้นะครับให้เล่น risk นะครับหรือว่าความเสี่ยงไม่เกิน 2% ของพอร์ตนะ 2% นี่คือ max แล้วนะครับ1-2% นี่กำลังดีมือใหม่เนี่ยต่ำกว่า1ได้นะครับบางคนเล่น 0.7 ได้เล่น 0.5 ได้นะเอาที่คุณกินอิ่มนอนหลับนะครับไม่ได้กังวลกระวายกับออเดอร์ที่กำลังรันอยู่จนทำให้ต้องปิดไปก่อนนะถ้าลักษณะว่าต้องปิดไปก่อนหรือมีความกังวลนะแปลว่าคุณใช้ความเสี่ยงที่เกินตัวนะผมบอกเลยแต่ละคนรับความเสี่ยงนะครับได้ไม่เท่ากันนะบางคนรับได้เยอะบางคนรับได้น้อยนะรับเยอะก็ไม่รู้เยอะได้จริงหรือเปล่าบางคนมาปรึกษาผมนะครับว่าโอ้ผมรับความเสี่ยงได้เยอะนะล้างพอร์ตมาแล้วไม่รู้กี่รอบนะครับแต่ว่าให้เล่นความเสี่ยงอยู่ที่ 1% เนี่ยบางคนก็หนักหน่วงพอสมควรเหมือนกันนะคือกังวลกระวายใจนะครับแล้วก็มักจะปิดออเดอร์ไปก่อนได้เขียวๆเนี่ยนะครับได้นิดเดียวเนี่ยปิดออกไปก่อนแล้วนะทั้งที่จริงๆคุณน่าจะได้1/2 เท่าบางคนก็เลือกที่จะรับแค่ 0.3% 0.5% นะครับพอมาเทรดตามระบบนะครับ
โลภน้อยทันทีนะครับแต่พอเทรดเองเป็นไงครับใจใหญ่นะครับ TP ไกลโพสนะครับ stop loss อยู่ไกลโพสเช่นเดียวกันบางคนไม่ใส่เลยนะครับก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะยังงงๆอยู่เหมือนกันอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวนะครับเข้าใจนะครับก็เอาเป็นว่าตามนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะนอกเรื่องไปไกลมากกว่านี้นะตรงนี้ก็จะเป็นพาร์ทที่1นะครับในเรื่องของ3สเต็ปในการเทรดสามารถดูย้อนหลังได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรส่วนใครที่อยากดูตัวอย่างนะครับที่มีไม้ชนะและไม้แพ้ด้วยนะก็ติดตามชมในพาร์ทที่2ได้นะครับก็คือจะเป็นการแบ็กเทสในตลาดจริงนะครับไปดูตลาดจริงว่ามันสามารถทำกำไรได้อย่างไรครับติดตามชมได้เลยครับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการ back test ในตลาดจริงนะครับวันนี้เราอยู่บนกราฟของ AU นะครับออสเตรเลียนดอลลาร์นะครับ time frame 4 ชั่วโมงบนกราฟของ Tickmill Broker นะครับ broker ที่มี spread บวก commission ค่อนข้างต่ำมากๆนะครับเหมาะกับการเทรดทุกระบบแล้วก็มี FCA license ด้วยนะครับดังนั้นความปลอดภัยของเรื่องเงินต้นเงินทุนของเรานั้นรับรองปลอดภัยแน่นอนนะครับโอเคเรามาเข้าสู่ระบบต่อนะครับต่อเนื่องกันนะครับจากพาร์ทที่แล้วนะครับก็EMA 2 เส้นนะครับสีแดงสีน้ำเงิน15-25 CCI 50มาแล้วนะครับATR วันนี้ไม่ได้ใช้นะครับก็ปิดไปแล้วกันนะครับโอเคขอเริ่มตัวอย่างแล้วกันนะครับตรงนี้มีไม้แพ้ไม้ชนะสลับกันด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของความที่โลกไม่สวยนะครับก็คือมีตัวอย่างให้เห็นทั้ง2มุม2ด้านแล้วกันนะครับทั้งแพ้ทั้งชนะมาเริ่มที่ตัวอย่างของไม้ชนะก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับตรงนี้มี EMA cross ครับสเต็ปที่1เกิดนะไปไว้1นะครับแปลว่าอะไรครับเรามองลงพอมองลงเสร็จ CCI คุณต้องรู้ทันทีว่าคุณต้องรอให้มันเกิดอะไรโอเวอร์โซลก่อนก็คือมีค่าต่ำกว่า-100ตรงนี้นะครับแล้วเราก็หาแท่งนะครับที่มันเกิด-100นะก็คือแท่งนี้นั่นเองจะเห็นว่าตรงนี้ผมมีอินดิเคเตอร์คอยช่วยด้วยนะครับดูการ cross ของตัว EMA นะก็หลายๆคนได้รับการแจกไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงแล้วกันเป็น indicator list นะครับตรงนี้ชื่อ Golden Cross Indicator นะครับไม่มีใน MT4 นะเป็น Indicator ที่ผมเขียนขึ้นมานะครับกับทีมงานผมนะก็สามารถเลือกได้นะครับอย่างเช่นตรงนี้ผมให้ EMA เส้น15 Cross 25นะครับตัดกันขึ้นก็เป็น ติ๊กเป็นลูกศร arrow สีม่วงนะครับถ้าตัดลงเป็นสีน้ำเงินนะก็สามารถขอรับได้นะครับพร้อมอินดิเคเตอร์ตัวอื่นนะครับใน YouTube ทั้งหมดเลยนะครับในคลังระบบเทรดที่ผมเคยทำมานะก็จะมีให้เป็นแพ็กเกจเลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับถ้าเกิดว่าเปิดออเดอร์นะครับโทษทีนะครับเปิดบัญชีนะครับผ่านลิงก์ของTickmill Broker ด้านล่างนะครับแล้วก็ฝากเงิน100-200 เหรียญเข้ามานะครับขั้นต่ำนะใครจะฝากมากกว่านั้นก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นโบรกเกอร์ที่ผมเองส่วนตัวก็ใช้อยู่นะครับแล้วก็นักเรียนอีกหลายท่านนะครับเป็นพันกว่าท่านเลยนะครับก็ใช้งานอยู่เช่นเดียวกันนะครับก็จะดับอินดิเคเตอร์ทุกตัวนะครับที่ผมทำในคลังระบบเทรดเนี่ยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับโอเคตรงนี้ก็จะมองการ cross ได้เช่นตรงนี้มันมีการ cross ลงเห็นไหมครับตัวอินดิเคเตอร์ตรงนี้ก็จะชี้ลงเป็นสีน้ำเงินตรงนี้ผมก็จะรู้แล้วว่าตรงนี้ cross ลงตรงนี้ cross ขึ้นเห็นไหมครับผมก็จะรู้ว่าตรงนี้ cross ขึ้นลักษณะแบบนี้มันก็ช่วยให้เราไม่ต้องมานั่งวัดค่าเอาเองนะครับว่า EMA มัน cross กันหรือยังนะก็ค่อนข้างสะดวกนะครับโอเคตรงนี้ก็ TP ตั้งไว้2เท่านะหลังจากเราเปิดเซลล์ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียบร้อยนะตรงนี้ entry นะครับแล้วก็ TP 2ไปถัดไปครับผมตรงนี้ cross ขึ้นถูกไหม cross ขึ้นเราก็ทำการหาแท่ง setup นะครับก็คือแท่งที่มันไปแตะตัว overbought นั่นเองพอเราเจอแล้วนะก็จะเป็นแท่งนี้นะครับเราก็ทำการเปิด buy ไปด้านบนนะครับแล้วก็ SL อยู่ด้านล่างค่อนข้างจะแคบทีเดียวนะครับแล้วก็โดน SL นะครับโดนตลาดเจี๊ยไปนะครับตรงนี้ได้1นะครับ1ที่เราได้เนี่ยอย่าลืมนะครับว่าเราได้ RR 2 เท่านะแต่ว่าตรงนี้เราครับเสีย1ถูกไหมถัดไปครับผมตรงนี้ก็มีการ cross ลงนะครับ cross ขึ้น cross ลง cross ขึ้น cross ลงนะแต่ว่าผมไม่สนใจเลยนะครับพี่เหลียตรงนี้เพราะอะไรครับ
เพราะผมดูในเรื่องของ CCI ดูดีนะครับพาร์ทของ CCI ตรงนี้อย่าลืมนะครับว่าสเต็ปที่2นะครับเรามีการนัดแนะกันว่าอะไรนะครับเราจะเทรดก็ต่อเมื่อ CCI นั้นหลุดกรอบนะครับ Overbought หรือ Oversold ลงมานะครับแต่จะสังเกตว่าตรงนี้มันไม่มีการหลุดกรอบลงมาเพราะฉะนั้นผมก็จะมือว่างนะครับจะมาเข้าออเดอร์ได้อีกทีนึงคือตรงไหนนะครับเมื่อกี้ได้2แพ้1นะครับยังบวกอยู่1นะช่วยกันนับด้วยนะครับตรงนี้มีการ cross ลงนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องมองหาตัวอะไร set up เมื่อเกิดอะไร CCI oversold แท่งไหนแท่งสีเขียวตรงนี้ครับแท่งสีเขียวตรงนี้คือแท่งที่ทำให้ CCI มีค่าติดลบเกิน100ผมก็ทำการเปิดเซลล์นะครับ stop loss ไว้ที่ high ด้านบนตรงนี้นะครับ SL มาแล้วนะครับ TP 2 เท่านะครับกราฟก็กระชากเปรี้ยงเดียวนะครับถึง TP เลยตรงนี้ก็ได้คืนมาแล้วถูกไหมตรงนี้ได้มาบวก2นะครับตรงนี้ลบไป1นะครับตรงนี้ลบไป1ตรงนี้บวกกันมาอีก2บวก2เป็น4นะครับ4ลบ1นะครับตอนนี้บวกอยู่3เปอร์นะถ้าเล่น risk เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเล่น 2% คุณก็ได้ไป6เปอร์ถูกไหมชนะ2แพ้1นะตลาดก็ไม่ง่ายซะทีเดียวนะครับก็ไม่ได้วิ่งพรวดพลาดเป็นเทรนอะไรให้ชัดเจนนะตรงนี้มือว่างนะครับไม่ได้มีอะไรจนมาอีกทีนึงคือตรงไหนตรงนี้มีการ cross over ขึ้นถูกไหมนะครับเซตที่1มาแล้วนะครับขาขึ้นมาแล้วดังนั้นต้องมาดูเลยครับ CCI overbought ครับแท่งไหนแท่งเหตุการณ์ของเราแท่งไหนครับโอเคแท่งเหตุการณ์ของเรานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจุดอาจจะคาดเคลื่อนนิดนึงนะผมขออนุญาตหยิบตัวอินดิเคเตอร์มาช่วยเหลือนิดนึงนะครับตัว Data Watch นะครับCCI นะครับเกิน100แท่งไหนนะครับตึงโอเคแท่งนี้ครับแท่งที่มันมีสตรองนิดนึงนะจุดเข้านะครับเข้าตรงนี้นะครับ SL นะอยู่ตรงนี้นะครับเปลี่ยนจุดนิดนึงนะครับแต่ยังไงก็วินนะครับอาจจะมีการคาดเคลื่อนตอนขยับเมาส์นิดนึงนะทันไหมครับเนี่ยตรงนี้คือแท่งที่มันเกิดอะไรครับ CCI เกิน100นะเมื่อกี้ผมเอาเมาส์เทียบให้ดูนะครับดูช่อง Data Window ด้านข้างนะครับ CCI 160มากกว่า100นะครับส่วนแท่งก่อนหน้า75แท่งนี้160แปลว่าแท่งนี้คือแท่ง Setup นะครับผมก็ทำการเข้าออเดอร์นะครับเปิด buy ไปนะครับ SL ไว้ที่โหลด้านล่างแล้วก็ตั้ง TP 2 เท่านะครับตรงนี้ buy แล้วก็ยึกยักแล้วก็ TP ไปนะครับตรงนี้ก็บวกอีก2นะครับไปต่อนะครับโดยรวมเมื่อกี้ถึงเท่าไหร่แล้วเนี่ยนะครับชนะ3แพ้1 2 3แพ้1นะครับตรงนี้แพ้อีกนะครับแพ้ได้อย่างไรนะลองมาดูกันนะครับแพ้ได้อย่างไรนะไปเร็วๆนะครับตรงนี้คอสลงนะครับมองลงเสร็จหาแท่งเซ็ตอัพของ Oversold นะครับก็จะเป็นแท่งนี้เลยนะครับผมก็เปิดเซลล์ไปนะครับ SL อยู่ด้านบนเห็นปะ TP ก็คงจะอยู่ลอยอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับราคาก็ลอยขึ้นมาชนก็แพ้นะครับไมล์นี้ก็ลบไปอีก1ไปต่อครับผมตลาดไซด์เวย์นิ่งหน่องนะครับตรงนี้มี cross ขึ้นนิดนึงแต่สังเกตว่าไม่มีตรงไหนที่มันทะลุ overbought เลยนะครับก็ไม่ได้ออกออเดอร์นะครับตรงนี้มีการ cross ขึ้นนะครับเพราะตัว signal ตรงนี้บอกนะครับตัว EMA cross แล้วก็เข้าสู่โซน overbought ด้วยนะครับแต่จะเห็นว่า buy ไปก็เสียนะครับตรงนี้ไม่ได้ขึ้นนะลงด้วยก็เสีย2ติดกันนะครับตรงนี้ทันไหมไม่ยากนะครับตรงนี้มีการ cross ลงครับ EMA cross ลงนะครับผมก็รอมองหาอะไรครับตัว signal ตรงนี้นะครับที่มันทำให้เกิดการ oversold นะครับก็มานะครับอยู่ที่แท่งนี้นั่นเองนะก็ทำการเปิดเซลล์ไปนะครับ stop loss อยู่ที่ high ด้านบนนะครับเผื่อ buffer เล็กน้อย TP ไปนะครับผมว่าเพื่อนๆเข้าใจแล้วแหละนะครับนะตรงนี้เข้าใจนะครับแท่ง setup ก็สรุปโดยรวมนะครับตรงนี้ก็มีชนะอีกนะมีแพ้อะไรอย่างนี้นะครับสลับกันไปนะสรุปตรงพีเรียดเมื่อสักครู่ดีกว่านะครับที่ผมเล่นให้ดูเนี่ยพีเรียดเนี่ยก็มีทั้งช่วงไซด์เวย์เห็นไหมครับมีรอบนะครับมีไซด์เวย์นะครับปนไปปนมานะก็จะเห็นว่าตรงนี้ถ้าเล่น risk อยู่ที่ 1% ละกันนะครับตรงนี้บวก2นะตรงนี้ลบ1ถูกไหมตรงนี้บวก2นะครับตรงนี้มาบวก2นะครับตรงนี้เสียลบ1ตรงนี้เสียลบ1ตรงนี้บวก2นะมานับผลรวมกันละกันนะครับตรงนี้2 4 6นะครับ8ครับบวก8ลบไป1 2 3บวก8ลบ3นะครับบวกอยู่5เปอร์นะครับถ้าคุณใช้ risk อยู่ที่ 1% แต่ถ้าเกิดว่าคุณห้าวหานิดนึงนะครับใช้ risk อยู่ที่ 2% นะครับคุณก็จะบวก10เปอร์นะครับภายในกรอบระยะเวลาเนี่ยก็คือ18มกราคม2021นะครับจนถึง23มีนา2021นะครับก็ประมาณ2เดือนกว่านิดๆนะก็ผลการ
back test ให้ดูตรงนี้นะครับก็น่าสนใจทีเดียวนะครับน่าสนใจทีเดียวในการนำไปทำระบบนะครับแต่ผมทำมากกว่านั้นอีกนะครับ นี่ให้ดูจนถึงปัจจุบันเลยนะครับแถวๆนี้เนี่ยตรงนี้ก็น่าจะได้มั้งครับเนี่ยขึ้นไปแล้วนะก็เป็นระบบที่น่าสนใจนะครับ win rate อยู่ที่ 51% นะครับ R อยู่ที่1 ต่อ 2 เท่าใครที่ปรับเปลี่ยนนะครับ optimize ค่าแล้วได้ผลดีอย่างไรนะครับก็อย่าลืมเข้าไปแชร์กันนะครับในคอมเมนต์ใต้ล่าง YouTube นะครับหรือปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีห้อง Discord นะครับเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนระบบกันนะครับก็จะมีแจกสคริปต์นะครับแล้วก็พูดคุยเรื่องระบบการเทรดอะไรต่างๆนะครับในห้อง Discord นะครับสำหรับสมาชิกของเรานะครับสมัครได้ที่หน้าช่อง YouTube นะครับก็จะมีทั้งหมด3ระดับนั่นเองนะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับสำหรับ EP นี้นะครับพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับอย่าลืมนะครับเทรดตามระบบอย่างไรก็ไม่ล้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม